บรรยากาศยามค่ำคืนทุกคนนกเอี้ยงเถียงกันเจ้าเจ้าทุกคนชมบรรยากาศยามค่ำคืนแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนฟังเสียงนกเอี้ยงทุกคนต้นใหม่คลิปหน้าครับทุกคน